ฝนมาอีกแล้วครับเพื่อนๆตกทุกวันครับแย่เลยครับผมทั้งนาทั้งสวนมะม่วงสงสัยจะไม่รอดครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อน้องอิมด้วยนะครับผมสู้ๆครับ